กับพบกับ EW สถานอีกแล้วนะก็วันนี้เราก็จะมาทำ Blackpink Squishy Tag นะก็คิด CR ก็คิดเองนะคะก็ถ้ามีใครทำไปแล้วก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่าไม่เห็นเลยก็ไม่เห็นมีใครทำนะก็โอเคเราไปดูกันเลยก็ใครจะเอาไปทำก็ให้ CR ตาม ตามเราได้ด้วยค่ะข้อแรกนะ Squishy ที่เป็นโลโก้สกูชี่ที่เป็นสีในโลโก้แบ็คพิงค์นะคะก็จะเป็นสีชมพูกับสีดำนะคะชมพูก็เป็นมังคุดนะจ๊ะเห็นไหมสีดำนะก็มีแต่ว่ามันไปไหนเราก็ไม่รู้ก็เลยเอาเป็นองุ่นแทนนะมันก็แบบสโลอยู่นิดหน่อยนะคะมันก็คล้ายสีดำนะมันเป็นสีม่วงเข้มๆข้อที่2สกูชี่ที่ไม่เหมาะกับวงแบ็คพิงค์นะก็จะเป็นนี่เลยเพราะว่าที่มันไม่เหมาะเพราะว่ามันเป็นสีเขียวแบ็คพิงค์มันไม่ค่อยเหมาะกับสีเขียวอ่ะข้อที่2สกูชี่ที่อะไรวะข้อที่3สกูชี่ที่เหมาะกับคนในวงนะคะก็จะมีจีซูโรเซ่ลิซ่าเจนนี่นะคนที่เหมาะกับจีซูแล้วก็จะเป็นข้าวนะนี่นะคะถามว่าเหมาะเพราะอะไรก็ไม่รู้นะคะอันนี้มีคนบอกว่ามันเหมือนมันเหมาะก็เลยเอามานะสำหรับลิเจนนี่นะคะก็จะเป็นอันเซนบันน่ารักมากสำหรับโรเซ่นะก็จะเป็นคนออกหวานๆนะจริงๆเราจะเอาดอกกุหลาบให้เขานะเป็นแบบโรเซ่ถ้าเราไม่อ่านสองพยางค์ก็จะอ่านเป็นโรสนะหรือเปล่าไม่รู้นะความคิดตัวส่วนตัวแต่ไม่มีดอกกุหลาบก็เลยเอานี้มาให้แล้วกันเพราะโรเซ่เป็นคนที่หวานมากแบบร้องเสียงก็หวานแบบอะไรก็หวานก็เลยว่าอันนี้นั่นแหละเป็นคนเรียบร้อยด้วยน่าจะเหมาะกับโรเซ่มั้งแล้วก็มีแท็กนะจ๊ะคนสุดท้ายคือเราชอบมากก็คือลิซ่านะเดี๋ยวลิซ่านะเราว่าน่าจะเป็นนี่นะคะเป็นสตรอเบอรี่จริงๆอ่ะเพราะว่าเขาเป็นคนที่หน้าแบบเป็นคนที่เซ็กซี่แล้วก็แบบแนวมากอ่ะแบบในเพลงที่เขาเต้นว่าชิมมาชาดงอ่ะคือเขาแบบตรงนี้เป็นกระดาษด้วยพูดอะไรวะช่างมันเถอะข้อที่4นะคะสกูชี่ที่ให้เลือกสกูชี่คำว่าแบ็คพิงค์มานะ1ตัวนะคะอักษรนะเราเลือกเป็นตัว I นะคะตรงคำว่าพิงค์ก็จะเป็นไอศครีมไม่สโลมากลิ่นหอมด้วยนะข้อที่5ข้อสุดท้ายสกูชี่ที่ไม่เกี่ยวกับวงแบ็คพิงค์ก็จะเป็นอันนี้เลยคือมันไม่เกี่ยวกันเลยอ่ะเห็นปะเพราะมันเป็นมันฝรั่งอะไรก็ไม่รู้ซึ่งมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกันสักนิดเลยจริงๆสวยมากกลิ่นก็หอมนะก็จริงๆอ่ะแบ็คพิงค์คือเลื่อนกล้องหนักมากจริงๆแบ็คพิงค์สกูชี่แท็กเราไม่ได้จะเอาแท็กนี้เว้ยจริงๆเราจะเปลี่ยนเป็นข้อแบบว่าเอาเลือกเพลงที่เราชอบมาแล้วสะกดอะไรเงี้ยแต่ว่าขี้เกียจนะคะก็เอามาแค่นี้ก่อนนะเพราะว่าคลิปยาวมากสำหรับเด็กก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย